สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เราพบกันเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสสตอรี่ซีซั่น2ขอนำเสนอเป็น EP ที่86น้ำมันพลายคนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดแต่คนดีคือคนที่สำนึกแล้วก็เลิกทำผิดเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของน้ำมันพลายที่ผมคิดว่ามันแปลกก็เพราะว่าผมไม่เคยรู้เลยว่าน้ำมันพลายเนี่ยมันสามารถจะใช้ในการทำร้ายหรือว่าฆ่าคนได้มันไม่ได้ใช้ในเรื่องของการทำเสน่ห์หรือว่าความรักแต่มันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆเลยและสิ่งที่ต้องการนั้นมันไม่ใช่เรื่องเพศแต่มันเป็นความโลภในทรัพย์สินความอิจฉาริษยาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของคนร่วมวงการเดียวกันกับผมนะครับคือเธออยู่ในอีกบริษัทหนึ่งซึ่งดูเหมือนกับว่าเธอจะเป็นคู่แข่งแต่ความจริงแล้วอะเราทั้ง2บริษัทต่างก็เป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็นนอมินีกันอะคือว่าเรื่องมันซับซ้อนนะครับเอาเป็นว่ารู้แค่นี้แล้วกันแล้วมันก็มีเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เกิดขึ้นคือว่าผู้จัดการแผนกการตลาดนะครับผมเสียชีวิตอย่างไร้สาเหตุในห้องทำงานของตนเองและสิ่งที่สำคัญคือมันเป็นช่วงเวลาทำงานด้วยคือนั่งอยู่ทำงานตามปกติแล้วก็ฟุบลงกับโต๊ะทำงานนั่นแหละครับแล้วก็สิ้นใจไปเลยสิ้นใจแบบว่าแทบจะวินาทีนั้นเลยที่ฟุบลงไปตำรวจเข้ามาตรวจสอบไม่พบร่องรอยอะไรเลยตามร่างกายว่าถูกทำร้ายหรือว่าอะไรทั้งสิ้นแต่พบร่องรอยของน้ำมันสีแดงคล้ำๆใกล้กับข้อมือขวานอกนั้นก็ปกติทุกอย่างการตรวจสอบร่างกายไม่พบสารพิษไม่พบร่องรอยอะไรเลยที่เป็นพิษสักอย่างหนึ่งหลังจากศพแรกผ่านไปรายที่2ก็ตามมาในเวลาเพียงอาทิตย์เดียวคือผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับกระโดดตึกฆ่าตัวตายแต่ก็ยังพอให้เราได้หายสงสัยว่าเขาไม่ได้กระโดดตึกฆ่าตัวตายเองแต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะโดนอะไรบางอย่างที่สั่งให้เขาทำอย่างนั้นคือในสมัยนั้นนะครับผมกล้องวงจรปิดหรือที่เราเรียกในสมัยนั้นว่ากล้องรักษาความปลอดภัยจะมีใช้เฉพาะคอนโดที่ราคาแพงๆเท่านั้นเองแต่ยังไม่เห็นภาพแบบที่เป็น UHD เหมือนในสมัยนี้นะครับซึ่งมันทำให้เราเห็นเลยว่าในตอนแรกเขาก็นั่งดูทีวีอยู่ในห้องรับแขกแบบตามปกติแต่แล้วอยู่ๆก็เหมือนกับว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้คือร่างกายของเขาอยู่ๆก็ลุกขึ้นโดยที่เขายังได้สติหรือว่ามีสติสัมปชัญญะครบทุกประการเห็นที่ใบหน้าของเขาว่าเขาตกใจกันว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับร่างกายของเขาที่มันลุกขึ้นมาเองได้มันลุกขึ้นมาเองได้ยังไงแล้วเขาก็ตรงไปที่หน้าต่างหลังจากที่เปิดผ้าม่านเสร็จก็ทำการเปิดหน้าต่างที่เป็นกระจกออกแล้วก็กระโดดลงไปผมเห็นหน้าตาของเขาคือหน้าตาของคนที่หวาดกลัวสุดขีดตอนที่ร่างของเขาปีนขึ้นมานั่งที่ขอบหน้าต่างก่อนที่จะกระโดดลงไปคือกระโดดลงไปจากชั้น18นะครับร่างแหลกเละกองอยู่กับพื้นลานจอดและเขาก็ได้ทิ้งหลักฐานสำคัญชิ้นเล็กๆเอาไว้มันก็เป็นคราบน้ำมันสีแดงคล้ำๆที่อยู่บริเวณข้อมือซ้ายและสิ่งนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ตำรวจเขาตรวจสอบพบเห็นในที่เกิดเหตุเพียงเท่านั้นคนที่เล่าเรื่องราวนี้ให้ผมฟังนั้นเธอบอกว่าเธอน่าจะเป็นแคนดิเดตรายต่อไปเพราะเธอเป็นถึงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดที่ดูแลงานต่อของทั้ง2คนที่เสียชีวิตไปอย่างไร้สาเหตุเธอชื่อขวัญโดยคนที่พามานั้นก็คือพิมพ์นั่นเองเธอทั้งสองเป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันมาตั้งนานแล้วแหละและยังก็ได้มาทำงานแบบว่าน่าจะเป็นบริษัทเดียวกันเลยนะขวัญก็เลยมาขอคำปรึกษาของพิมพ์ในตอนแรกพิมพ์จะพาขวัญไปหาอาจารย์เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ว่าโทรไปแล้วอาจารย์ไม่รับสายพิมพ์ก็เลยคิดได้ว่าพามาหาผมก่อนดีกว่าซึ่งเรื่องราวของขวัญผมว่าคุณฟังเอาเองดีกว่ามันน่าจะเข้าใจมากกว่ามันเริ่มต้นที่บ้านของเธอถึงแม้ว่าขวัญจะยังอยู่กับพ่อแม่แต่ว่าก็อยู่คนละหลังนะครับแต่ว่าอยู่แบบในรั้วเดียวกันแล้วมันก็เริ่มต้นที่หลังจากที่ผู้จัดการตายไปเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวแม้ว่าจะอยู่ตามลำพังมันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคน
มายืนอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกแต่เธอบอกว่ามันเหมือนมีคนมาอยู่กับเธอด้วยแบบจริงๆที่บ้านเธอขวัญเธออยู่คนเดียวไม่มีแม่บ้านอยู่ด้วยเธออยู่คนเดียวลำพังในบางครั้งเธอจะได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคนเดินอยู่ชั้นล่างขวัญเธอมักจะนั่งทำงานที่ห้องทำงานที่ติดกับห้องนอนของเธอพอง่วงเธอก็จะเดินทะลุเข้าไปในห้องนอนเลยแล้วมันก็ต้องผ่านห้องที่มีหน้าต่างที่มันเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นเวลาเธอเดินผ่านในวันนั้นก็เหมือนเคยขวัญเธอเดินผ่านทางนั้นเหมือนทุกวันแต่ว่าวันนั้นด้วยความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวเธอก็เลยเหลียวหันกลับไปดูที่กระจกว่ามีใครเดินตามหรือเปล่าแล้วเธอก็ได้เห็นเต็มตาเลยว่ามีหญิงคนหนึ่งเดินตามเธอมาเป็นหญิงวัยรุ่นที่ตัดผมซอยแบบประบ่าใส่เสื้อยืดพื้นขาวลายการ์ตูนอะไรกันไม่รู้กางเกงยีนขาสั้นสภาพเนื้อตัวแบบมอมแมมมีแผลถลอกเต็มตัวแต่ที่ชัดก็คือที่ลำคอมีแผลที่โดนมีดกรีดเป็นแผลสดๆเพราะยังมีเลือดไหลเยอะออกมาเป็นระยะแล้วมันก็ย้อยมาเลอะที่เสื้อด้านหน้าของหญิงคนนั้นแต่ที่ใบหน้ามีรอยแผลจากการถูกมีดกรีดแบบเต็มไปหมดเลยแต่ที่สำคัญคือดวงตาของหญิงวัยรุ่นคนนั้นเป็นสีขาวล้วนๆไม่มีตาดำเดินตามขวัญมาใกล้ๆแต่ว่าขวัญเห็นเธอคนนั้นเพียงแวบเดียวเท่านั้นหญิงวัยรุ่นคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาของขวัญเลยในตอนแรกขวัญเธอไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลยก็เลยหาทางพิสูจน์ด้วยการไปเอากล้องวิดีโอมาบันทึกภาพซึ่งเธอเอามาบันทึกภาพไว้ที่มุมห้องเลยจะได้เห็นมุมกว้างในห้องนอนของเธอแล้วก็บันทึกภาพตอนที่ขวัญเธอนั้นหลับพอมาดูภาพในตอนเช้าเมื่อเธอเห็นภาพแรกเธอถึงกับเกือบทำกล้องหลุดจากมือด้วยความตกใจมันคือภาพใบหน้าเต็มๆของหญิงวัยรุ่นคนนั้นมาจ่อที่หน้ากล้องวิดีโอแบบเต็มหน้าให้เห็นรอยแผลที่โดนกรีดอย่างชัดเจนเหมือนกับว่าหญิงวัยรุ่นคนนั้นเธออยากรู้อยากเห็นกับไอ้เจ้าสิ่งนี้ว่ามันคืออะไรและภาพต่อมาก็คือเธอเดินออกมาจากกล้องแล้วตรงมาที่ริมขอบเตียงด้านซ้ายของเตียงที่ขวัญเธอนอนอยู่แล้วก็คุกเข่านั่งลงอยู่ข้างเตียงแล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งก่อนที่จะฟุบหน้าลงไปเหมือนกับว่าหญิงคนนั้นเธอร้องไห้สักพักหนึ่งเธอค่อยๆจางแล้วก็หายไปขวัญเธอไม่กล้าบอกใครคือขวัญเธอทั้งกลัวแล้วก็ทั้งเครียดแต่ก็ยังไม่เชื่อแบบสนิทใจแต่จุดที่ทำให้เธอเชื่อแบบว่าไม่รู้จะเชื่อยังไงเชื่อแบบสนิทใจมากคือวันที่กลับมาจากงานศพของผู้ช่วยผู้จัดการที่เป็นรายที่2นะครับตอนเธอเลี้ยวเข้าซอยและไฟหน้ามันสาดแสงเข้ามาตอนที่เธอเลี้ยวเธอเห็นเลยเธอบอกว่าเธอเห็นชัดๆเลยว่าหญิงวัยรุ่นคนนั้นมายืนอยู่ที่ตรงปากซอยหลังเสาไฟและเธอยังคงมาในสภาพเดิมยืนแบบเหมือนกับว่ารอเธอกลับบ้านขวัญคราวนี้เธอตกใจจริงๆรีบบึงรถเข้าบ้านจอดรถเสร็จทิ้งทุกอย่างไว้ในรถรีบเข้าไปในบ้านเลยแต่ในจังหวะพีคมันอยู่ตรงที่พอขวัญเธอเปิดประตูห้องน้ำครั้งนี้เธอบอกเลยว่าเธอเห็นตัวเป็นๆเลยทีนี้คือตอนที่ขวัญเธอเปิดประตูห้องน้ำเข้ามาพร้อมๆกับเปิดไฟในห้องน้ำด้วยผีหญิงวัยรุ่นคนนั้นปรากฏตัวให้เห็นขวัญเธอบอกเลยว่าตอนที่เห็นในวิแรกเธอถึงกับอึ้งแบบบรรจุกหายใจไม่ทั่วท้องร้องไม่ออกเลยเพราะว่าเห็นหญิงวัยรุ่นคนนั้นยืนอยู่ในห้องน้ำที่พื้นมันเจิ่งนองไปด้วยเลือดสดๆที่ทะลักออกมาจากแผลที่ลำคอของเธอจากนั้นเธอก็ยังค่อยๆก้าวเท้าเข้ามาหาขวัญเธอสะดุ้งทันทีที่เห็นว่าหญิงวัยรุ่นคนนั้นพยายามก้าวเท้าค่อยๆมาหาเธอกรี๊ดร้องแบบสุดเสียงก่อนที่จะเป็นลมล้มพับไปแต่พอขวัญลืมตาขึ้นมาเห็นคนทั้งครอบครัวมาลุมเธออยู่เธอก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีใครเชื่อเธอก็เลยเอากล้องวิดีโอมาเปิดให้ดูภาพที่เธอได้บันทึกเอาไว้แต่แล้วมันก็พบแต่ความว่างเปล่าไม่มีภาพอย่างที่เธอเห็นผมเข้าใจว่าใครเจอเรื่องอย่างนั้นก็คงต้องทั้งหลอนและทั้งเครียดแต่มันยังไม่จบเพียงแค่นั้นสิ่งที่ทำให้ขวัญต้องการพบกับอาจารย์แบบด่วนถึงด่วนที่สุดก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเธอไปคุยงานกับลูกค้าเธอก็เลยเอาเด็กในออฟฟิศไปด้วยคนหนึ่งพอคุยงานเสร็จกลับถึงบริษัทมันก็บ่ายโมง
กว่าๆแล้วเธอก็เลยชวนน้องคนนั้นลงมาซื้ออะไรกินกันตามภาษาผู้หญิงนะครับซึ่งตอนแรกก็ดูทุกอย่างปกติดีแต่ว่าพอออกจากลิฟต์น้องผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มมีอาการแปลกๆคือมันดูสับสนกระวนกระวายเหงื่อแตกยังไงก็ไม่รู้คือพอประตูลิฟต์เปิดน้องคนนั้นก็วิ่งพรวดออกไปจากลิฟต์อย่างไวเลยแล้วก็วิ่งออกไปถึงที่หน้าประตูตึกเลยจากนั้นก็วิ่งตรงไปที่ถนนใหญ่คือมันกลางสี่แยกพอดีเลยโดนรถกระบะส่งของชนเข้าอย่างเต็มแรงกระเด็นไปตกกลางแยกเลยแท็กซี่เบรกไม่ทันทับร่างน้องคนนั้นนอนตายไส้ทะลักอยู่กลางแยกนั้นทันทีเรื่องนี้ทุกคนคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่สำหรับขวัญแล้วมันไม่ใช่มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ซ่อนอยู่แน่ๆเพราะขวัญเธอวิ่งไปดูศพน้องคนนั้นที่ถูกรถทับตายเธอเห็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งก็คือมันมีคราบน้ำมันสีแดงๆอยู่ที่ข้อมือซ้ายของน้องคนด้วยคือตอนที่ผมได้ฟังมันมีคำถามที่วิ่งเข้ามาในความคิดของผมอะไรเป็นเหตุจูงใจในการฆ่าแล้วทำอย่างนี้เพื่อประโยชน์อะไรแล้วใครล่ะที่เป็นคนทำอันนี้ผมขอบอกเลยว่าผมพุ่งเป้าไปที่บริษัทคู่แข่งเป็นอันดับแรกเลยหรือว่าจะเป็นคนในบริษัทที่อยากได้ตำแหน่งอันนี้ก็เป็นไปได้นะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่แปลกสุดๆแล้วผมก็พาพิมพ์กับขวัญไปหาอาจารย์ที่บ้านแล้วก็ช่วยกันเล่าเรื่องให้อาจารย์ฟังอาจารย์เงียบไปพักหนึ่งแล้วอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจในเรื่องนี้คือสิ่งที่เล่ามาเนี่ยมันคือน้ำมันพลายเราต้อง3คนทำหน้างงกันอันนั้นมันใช้สำหรับทาแล้วก็ให้คนมารักมาหลงไม่ใช่เหรอเพราะอาจารย์เห็นว่าพวกเราทำหน้างงกันก็บอกให้เราฟังกันให้ดีนะน้ำมันพลายเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้อย่างเดียวคือทำให้คนหลงแต่สามารถทำให้คนตายได้จะว่าเหมือนกับยาสั่งก็เป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าเป็นยาสั่งมันต้องทำครั้งต่อครั้งคนต่อคนจะนำกลับมาใช้อีกไม่ได้แต่ถ้าเป็นน้ำมันพายป้ายแล้วจะสำเร็จผลฉมังกว่าเพราะวิญญาณของศพที่นำมาทำน้ำมันพลายมันจะเป็นผู้ลงมือเองตามคำสั่งไม่เหมือนกับพวกยาสั่งที่ใช้สัมภเวสีผีเล่ร่อนทั่วไปวิธีแก้ของน้ำมันพลายมีความยากกว่ายาสั่งหลายเท่านะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการจะทำน้ำมันพลายแบบนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากจะเป็นศพที่ตายทั้งกลมแล้วมันต้องเป็นการตายแบบตายโหงเท่านั้นถึงจะขลังและสั่งให้ไปฆ่าคนได้แต่การใช้น้ำมันพลายนั้นมันเป็นดาบสองคมอาจจะเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้และผู้ถูกใช้ผู้ที่โดนของเนี่ยมันยากที่จะถอนอาคมอาจทำให้เป็นคนเสียสติไปเลยในบางรายถึงขั้นตายก็มีและอาจารย์ทำท่าเหมือนกับว่ามีพลายมากระซิบอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างๆหูซึ่งผมขอบอกเลยว่ามันน่ากลัวกว่าผีจากน้ำมันพายหลายเท่านะพลายตานีลักยิ้มนั่นเองถึงว่าผมจะไม่เห็นตัวเธอก็ใช่ว่าเธอจะไม่อยู่นะถึงใครจะบอกว่าชินได้แล้วอย่างไรก็ช่างเถอะผมก็บอกเลยว่าผมไม่ชินอยู่ดีแล้วอยู่ๆอาจารย์ก็บอกให้ผมออกไปเรียกผีหญิงวัยรุ่นจากน้ำมันพลายตนนั้นเข้ามาผมได้แต่คิดในใจแล้วว่าเนี่ยอาจารย์เขาเห็นผีตัวนั้นเป็นอะไรสาวยาคูหรือยังไงที่จะให้ผมออกไปโบกมือเรียกย่อยๆแล้วก็เข้ามาผมลังเลอยู่นานก่อนที่จะลุกขึ้นและอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าไม่ต้องแหละพร้อมกับพูดตามประโยคติดๆมาเลยว่าปล่อยเขาให้เขาเข้ามาแล้วในวินาทีนั้นอาจารย์ก็สาดน้ำชาจากแก้วตะไลใบน้อยๆที่ถืออยู่ในมือมานานแล้วสักพักหนึ่งคือถือตั้งนานแล้วไม่ดื่มหรือไม่กินสักทีออกไปที่ประตูหน้าบ้านแล้วเสียงกรีดร้องดังสนั่นลั่นโลกเลยก็ตามมาพร้อมกับการปรากฏตัวของหญิงวัยรุ่นคนนั้นภาพที่เห็นนะครับเป็นร่างที่เปลือยเปล่าแต่ว่าเป็นร่างที่เน่ามีทั้งน้ำเหลืองน้ำหนองมันเยิ้มออกมาจากบาดแผลเต็มไปหมดเต็มร่างของเธอเลยคือมันชุ่มฉ่ำหยำแยะไปทั้งร่างใบหน้าขาวซีดดวงตาสีขาวโพลนไม่มีตาดำซึ่งผีตนนั้นยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านพอดีเลยกลิ่นเนื้อเน่าที่ไหม้เพราะน้ำชาที่อาจารย์สาดออกไปโดนผีตัวนั้นเต็มมันทำให้เกิดควันสีขาวลอยขึ้นมาตอนนั้นผมเห็นได้ชัดแล้วว่าผีตนนั้นมันโกรธมากๆแล้วก็ก้าวเข้ามาในบ้านซึ่งผมยอมรับเลยว่าผีตัวนั้นมันต้องถูกสร้างขึ้นมาด้วยสายดำน่าจะแก่งกล้าใกล้เคียงกับของอาจารย์ถึงได้กล้าเหยียบเข้ามาใน
บ้านขนาดนั้นทั้งผมพิมพ์และขวัญรีบลุกไปที่หน้าแท่นบูชาปู่อย่างไวเลยแล้วส่วนเกินของชีวิตก็ตามมาด้วยคือพลายตานีลักยิ้มในใจผมนะคิดว่าจะมายืนตรงนี้ทำไมผมหยิบของเตรียมให้อาจารย์ผิดถูกแบบมือไม้สั่นไปหมดแล้วอะและที่สำคัญนะทำไมเธอไม่ไปช่วยอาจารย์มายืนสวยตรงนี้ทำไมผมคิดเองนะว่าพิมพ์กับขวัญนะคงไม่เคยเห็นพลายตานีลักยิ้มแน่ๆถึงจะได้ไม่กลัวอะไรเลยหรือว่าไม่เห็นก็ไม่รู้นะแต่พอผมหันกลับไปดูที่อาจารย์ปรากฏว่าผีน้ำมันพลายเดินเข้ามาใกล้จะถึงตัวอาจารย์แล้วผมก็เลยคว้ามีดหมอที่วางอยู่ตรงหน้าแท่นบูชาอาจารย์นะรีบพุ่งเข้าไปหาอาจารย์ก่อนเลยแต่กลายเป็นว่าอาจารย์ถอดสร้อยประคำประจำกายเดินลี่เข้าไปพร้อมกับลายพระเวทแล้วก็เป่าออกไปผิวของผีตัวนั้นที่ขาวซีดและเต็มไปด้วยแผลทั้งตัวถึงกับแดงแบบว่าเป็นผื่นขึ้นมาเลยทั้งตัวเลยพร้อมกับการกรีดร้องอีกครั้งตอนที่ผีตัวนั้นกำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเป็นจังหวะที่อาจารย์เอาสร้อยคอประคำไปคล้องไว้ที่หัวผีตนนั้นผีตัวนั้นถึงกับซุดลงกับพื้นนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสซึ่งดูเหมือนกับว่าอาจารย์จะไม่สนใจอะไรพอคล้องเสร็จปุ๊บก็กลับมานั่งจิบน้ำชาอย่างสบายใจปล่อยให้ผีจากน้ำมันพลายตนนั้นดิ้นทุรนทุรายกลิ้งอยู่กับพื้นอยู่อย่างนั้นผมมารู้ในตอนหลังว่าที่อาจารย์ฟอร์มถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระแล้วอาจารย์เพิ่งจะสวดมนต์แล้วก็ท่องทบทวนพระเวททุกบทเสร็จและนี่แหละครับคือสาเหตุที่พิมพ์โทรมาแล้วอาจารย์ไม่ได้รับสายแต่พวกเราก็ยังยืนสังเกตการอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วผีหญิงวัยรุ่นจากน้ำมันพลายตนนั้นก็ค่อยๆคลานเข้ามาใช้คำว่ากระเสือกกระสนดีกว่าอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสไปทั้งล่างเลยร้องไห้แล้วก็พูดว่าปู่ขาช่วยหนูด้วยถ้าหนูเจ็บลูกหนูต้องเจ็บแน่ๆจะให้หนูตกนรกหมกไหม้ยังไงก็ได้แต่ขออย่างเดียวขอให้ลูกหนูไม่เจ็บได้ไหมให้เขาได้ไปผุดไปเกิดเสียทีอาจารย์ได้ยินอย่างนั้นวางแก้วน้ำชาเลยแล้วก็หันไปมองที่ผีตนนั้นโดยปกติอาจารย์ก็เป็นผู้ที่เมตตามหาศาลอยู่แล้วพอได้ยินผีหญิงวัยรุ่นจากน้ำมันพลายตนนั้นพูดออกมาอาจารย์ก็ใช้นิ้วโป้งข้างขวานะครับแตะที่หน้าผากของผีตนนั้นแล้วก็เขียนยันสะกดพร้อมกับเอาประคำออกมันก็พอจะบรรเทาความเจ็บปวดได้อย่างมากแล้วจากนั้นก็บอกให้ผมทำบ่วงสายสิญจน์มาให้แล้วก็คล้องไปที่คอผีหญิงวัยรุ่นจากน้ำมันพลายตนนั้นหลังจากนั้นอาจารย์ก็บอกว่าถ้าจะให้ช่วยก็เล่ามาให้หมดแล้วผีหญิงวัยรุ่นจากน้ำมันพลายตนนั้นก็เล่าแบบหมดเปลือกเลยว่าตัวเธอชื่อน้อยอายุก่อนตายนั่นเธอน่าจะอายุ18เธอมาจากต่างจังหวัดที่จริงแล้วเธอมีเชื้อสายจากประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยแหละตอนแรกน้อยกะว่าจะไปทำงานกับแม่ที่ใช้คำว่าอะไรคาสิโนที่ประเทศเพื่อนบ้านคือตอนนั้นเธอกับแม่มาอาศัยลุงที่เป็นพี่ชายแท้ๆของพ่อเลยที่เสียชีวิตไปนานแล้วลุงคนนั้นเป็นจอมขมังเวทที่ใครๆก็รู้จักทั้งสองฝากฝั่งเลยแล้วเธอก็หนีแม่มาทำงานที่กรุงเทพสาเหตุที่หนีมาก็เพราะว่าลุงจะปั้มเธอในคืนนั้นมันเป็นโชคดีของเธออย่างหนึ่งช่วงนั้นลุงไม่มีน้ำมันพลายแต่มีผีเต็มบ้านไปหมดจากนั้นเธอก็มาทำงานในโรงงานแล้วเธอก็ได้อยู่กินกับสามีของเธอซึ่งมันก็น่าจะดีนะครับแต่ความโชคร้ายมันก็กลับมาอีกค่ะคือตอนนั้นเธอท้องได้สัก3 เดือนกว่าๆแล้วน้อยก็ทำวิถีชีวิตเขาก็เป็นแบบปกติคือน้อยจะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของสามีเธอกลับบ้านทุกวันเหมือนอย่างเคยและในจังหวะที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยอพาร์ตเมนต์รถกระบะก็เลี้ยวซ้ายที่จะเข้าซอยเหมือนกันมันดันมาเบียดมอเตอร์ไซค์ของเธอทำให้น้อยล่วงลงไปคอฟาดกับฟุตบาทเสียชีวิตทันทีซึ่งเธอไม่ได้จากไปคนเดียวเธอจากไปพร้อมกับลูกในท้องของเธอด้วยแล้วเธอถูกทำน้ำมันพลายได้ยังไงนั่นเหรอน้อยเล่าว่าตอนที่เอาศพกลับบ้านหลังจากสวดคืนแรกผ่านไปลุงของเธอกับพวกก็มาเปิดโลงของเธอแล้วก็ทำพิธีรีดน้ำมันจากตัวเธอโดยที่กรีดที่คอแล้วก็ใช้มือเค้นเอาน้ำมันพลายออกมาแต่มันยังไม่พอเพียงเท่านั้นยังจะเอาไซลิงขนาดใหญ่มากเลยมาดูดน้ำมันพลายจากตัวเธออีกแล้วก็เอาน้ำมันพลายจากตัวเธอไปทำพิธีต่างๆอีกมากจากนั้นพอเวลาที่มีคนมาต้องการจะใช้ลุงก็จะเอาน้ำมันพลายจากตัวเธอมาทำพิธีคือก็จะเอามาผสมกับสีผึ้งแล้วก็น้ำมันอีกหลายอย่างจากนั้นน้อยก็ต้องติดตามน้ำมันพลายไปเพื่อไปทำงานตามคำสั่งสุดแล้วแต่ว่าเขาจะให้ไปทำอะไรบางครั้งก็ไม่สำเร็จลุงก็จะลงโทษมันแสนทรมานและมันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนานมากแล้วและอาจารย์ก็ถามถึงกรณีของขวัญล่ะนี่มันคืออะไรน้อยค่อยๆเล่า
เล่าแต่เล่าไปก็ร้องไห้ไปซึ่งผมขอสรุปให้เลยดีกว่าเพราะว่าน้อยเล่าได้งงมากๆเรื่องเป็นอย่างนี้ครับคือว่าป้าแจงที่เป็นแม่บ้านของออฟฟิศของขวัญทำงานที่นี่มานานและคือตั้งแต่เปิดบริษัทเลยแหละวันนั้นป้าเขาเข้าไปทำสะอาดห้องของผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดนั่นแหละแล้วก็ไปพบกับหลักฐานเอกสารการโกงเงินของผู้ช่วยผู้จัดการแผนกการตลาดนั่นแหละผมว่าน่าจะเป็นเพราะความโลภหรืออยากได้อยากมีคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะรวยก็เลยทำสำเนาเอาไว้กะว่าจะไปแบล็กเมลวันรุ่งขึ้นก็เอาหลักฐานที่ทำไว้ไอ้ตัวก๊อปปี้นั่นแหละไปให้ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดดูแต่การมองของทั้งสองคนมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงป้าแจงมองเห็นโอกาสรวยแต่ผู้ช่วยมองเห็นโอกาสที่จะรอดน้อยเธอเล่าว่าเธอเห็นผู้ช่วยคนนี้เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาก่อนที่ป้าแจงจะมาแบล็กเมลเขาไปหาลุงของเธอเพื่อขอของก็คือน้ำมันพลายมาเธอก็เลยต้องตามคำสั่งของลุงที่เป็นจอมขมังเวทนั่นแหละจากนั้นผู้ช่วยก็วางแผนกับป้าแจงเอาน้ำมันพลายไปใช้กับผู้จัดการฝ่ายการตลาดถ้าทำสำเร็จก็จะได้เงินเป็นรางวัลแต่ถ้าทำไม่สำเร็จผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดคนนั้นจะเอาหลักฐานการที่ป้าแจงยักยอกเงินจากการขายพวกวัสดุเหลือใช้ของออฟฟิศได้เงินมาแล้วก็ยักยอกเงินไปป้าแจงก็ละโมบโลภมากคิดว่าอย่างน้อยก็ได้เงินรางวัลกลับมาก็ยังดีแล้วก็ไม่ถูกไล่ออกด้วยก็เลยตกปากรับคำแล้วทำตามแผนอย่างสำเร็จเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะเอาขี้ผึ้งไปป้ายผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วแผนนั้นมันก็สำเร็จแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือว่าผู้ช่วยไม่ทำตามสัญญาคือสาเหตุที่ผู้ช่วยโกงเงินก็เพราะว่าเขาชอบเล่นการพนันแล้วก็เป็นหนี้ที่เล่นอยู่ที่บ่อนประเทศเพื่อนบ้านเราติดหนี้อยู่มากส่วนป้าแจงก็ใช้เงินเกินตัวแล้วก็ยังเป็นหนี้นอกระบบอีกป้าแจงไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจจัดการกับผู้ช่วยเพราะว่าผิดสัญญาที่เคยให้ไว้และพวกเจ้าหนี้ก็เริ่มมาทวงทุกวันแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆเธอยิ่งต้องรีบจัดการแต่ว่าโชคร้ายที่ขวัญต้องมารับหน้าที่ดูแลแทนทั้งสองคนที่เธอจัดการไปอันนี้นี่แหละทำให้ป้าแจงเครียดมากเพราะว่าขวัญเธอเป็นคนละเอียดและเธออยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า2คนที่เธอจัดการไปซึ่งมีกำลังคนที่จะเข้ามาช่วยในการทำงานหรือเธออาจจะหาคนใหม่เข้ามาแทนหน้าที่นี้ป้าแจงกลัวความลับแตกป้าก็เลยลงมืออีกครั้งแต่ว่าครั้งเนี้ยมันโชคร้ายไปเกิดขึ้นกับเด็กคนนั้นป้าแจงทำพลาดทำให้เด็กสาวคนนั้นตายน้อยเธอบอกว่าเธอไม่อยากทำเลยเธอกลัวบาปกรรมจะไปตกกับลูกของเธอแต่เธอก็ทนความเจ็บปวดทรมานไม่ได้ผมได้แต่คิดในใจนะว่าอาจารย์จะช่วยยังไงอาจารย์นั่งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ๆเลยก่อนที่จะพูดขึ้นว่าเอาล่ะฉันเข้าใจแล้วอาจารย์ก็เดินตรงไปที่หน้าแท่นบูชาปู่เอาเทียนขาวมาจุดแล้วก็เอาไปปักไว้ในถ้วยตะไลที่วางอยู่ตรงนั้นจากนั้นอาจารย์ก็นั่งบริกรรมคาถาอยู่อันนี้นานพอสมควรเลยตัวที่น้อยผีจากน้ำมันพลายต้นนั้นยังคงหมอบอยู่ที่เดิมโดยที่ผมจ้องมองอยู่แบบว่าตาแทบจะไม่กระพริบเลยไม่รู้สินะคือผมกลัวว่าน้อยเธอจะเปลี่ยนใจหรือโดนพระเวทจากต้นสังกัดให้มาทำร้ายอาจารย์หรือขวัญหรือพิมพ์อันเนี้ยผมไม่ไว้ใจเลยอาจารย์บริกรรมคาถาจนเทียนทั้งเล่มละลายกลายเป็นน้ำมันอยู่ในถ้วยตะไลใบนั่นแหละตัวที่ไส้ของเทียนยังติดไฟอยู่แล้วร่างของน้อยผีจากน้ำมันพลายต้นนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปและอาจารย์ก็บอกขวัญว่าให้ไปเอาน้ำมันพลายที่เหลือจากป้าแจงเอามาให้อาจารย์ด้วยเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีพอขวัญได้ยินอย่างนั้นปั๊บก็กราบอาจารย์และพรวดไปเลยโดยที่มีพิมพ์ตามขวัญออกไปและอาจารย์ก็มองมาคือมองหน้าผมเหมือนกับว่าผมทำอะไรผิดสักอย่างนึงแล้วก็พูดบางอย่างกับผมว่ายังอีกผมก็งงยังไม่รีบตาม2คนนั้นไปอีกแล้วจะให้เขาไปเองเหรอผมก็เลยต้องรีบตาม2คนนั้นออกไปคือผมลืมไปว่าผมเป็นคนพา2คนนั้นมาเธอมารถผมซึ่งตอนนั้นมันก็5 โมงกว่าแล้วนะขวัญเธอโทรไปขอที่อยู่ป้าแจงจาก HR และก็เบอร์โทรด้วยแต่ว่าโทรไปแล้วมันติดนะแต่มันไม่มีคนรับบ้านป้าแจงเป็นห้องเช่าแถวดินแดงที่เราเรียกกันว่าแฟลตนั่นแหละเราไปถึงแต่ว่าป้าแจงไม่อยู่ห้องภายในห้องไปไฟแบบมืดสนิทเลยสภาพภายนอกนั้นดูข้าวของมันกระจัดกระจายแต่อีที่น่ากลัวมันอยู่ในหัวผมตั้งหากคือในระหว่างที่2 สาวกำลังแบบว่าดอมมองเข้าไปภายในห้องแต่สำหรับผมนั้นมันมีแต่ภาพผีเต็มไปหมดเลยคือมันอยู่เต็มระเบียงทางเดินเป็นผีกับพวกคนแก่บ้างคนที่ตายแล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่แต่ว่าภาพในห้องนั้นมันช่างน่ากลัวกว่าด้านนอกหลายร้อยล้านเท่านะเพราะมันเป็นภาพของศพเป็น
10เลยเดินวนเวียนอยู่ในห้องนั้นนะที่มันมืดสนิทเลยนะแต่เห็นได้จากภาพอย่างชัดเจนเลยว่าทั้งหมดนะเป็นศพที่ตายจากอุบัติเหตุพูดง่ายๆก็ว่าเป็นผีตายโหงเต็มห้องเลยแล้วอยู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่มาดูว่าพวกเรากำลังทำอะไรตัวที่เธอพูดว่ามาหายายแจงกันเหรอผมก็บอกเลยว่าผมตกใจถึงขั้นสะดุ้งเลยนะอันนี้เป็นเด็กนะครับเด็กจริงๆอ่ะแล้วเด็กหญิงคนนั้นเขาไปเรียกแม่ของเธอที่อยู่ห้องถัดไปสัก2 หรือ 3ห้องนั่นแหละมาคุยกับพวกเราซึ่งได้ความว่าเมื่อวานเนี่ยมีเจ้าหนี้นอกระบบมาทวงเงินป้าแจงที่ห้องคิดว่าป้าแจงคงไม่มีเงินคืนเขาชายทั้ง3คนก็เลยทำร้ายป้าแจงแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นในคืนนั้นเพราะว่าหลังจากนั้นป้าแจงมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็โวยวายปาข้าวของนั่งขอตัวอยู่ในห้องตรงมุมเลยไม่ออกไปไหนจนกระทั่งบ่ายวันนี้พวกทวงหนี้กลับมาหาป้าแจงอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเข้ามาลุมทำร้ายป้าแจงอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้หนักกว่าเดิมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วแทบจะไม่เชื่อสายตาตนเองบางคนถึงขนาดโทรแจ้งตำรวจกันเลยคือว่าอยู่ๆป้าแจงก็เหมือนกับว่าไม่ใช่คนเดิมสู้กลับพวกทวงหนี้ซึ่งเป็นชายหนุ่มชะกันเลยทั้ง3คนซึ่งมี1 ใน 3คนโดนกระทืบที่หน้าอกถึงขนาดที่ว่าซี่โครงหักกระอักมาเป็นเลือดส่วนอีก2คนก็หนักปางตายไม่ต่างอะไรคนที่โดนป้าแจงกระทืบเลยคือตอนที่ป้าแจงกำลังกระทืบชายหนุ่มที่มาทวงหนี้โหดแต่ตัวเองกับโดนโหดกลับนั่นตำรวจมาทันเห็นเหตุการณ์พอดีก็ต้องใช้ตำรวจกว่า10 นายช่วยกันลุมจับตัวป้าแจงเอาไว้ถึงจะได้พอทุกอย่างสงบลงป้าแจงก็มีอาการเผลอตาดูเหม่อลอยสลับกับอาการที่หวาดกลัวอะไรที่ทุกคนมองไม่เห็นเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาสลับกันอยู่อย่างนั้นแล้วตำรวจก็พาป้าแจงไปสน.พร้อมกับชายหนุ่มทั้ง3คนที่ต้องรีบอย่างด่วนเลยไปส่งโรงพยาบาลแล้วแม่ของเด็กหญิงคนนั้นก็ถามว่าคุณมาจากบริษัทที่ป้าแจงทำงานอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะเมื่อตอนช่วงกลางวันมีคนมาหาป้าแจงแล้วผมก็เลยชี้ไปที่ขวัญเลยแล้วขวัญก็บอกว่าเข้าไปดูข้างในได้ไหมแล้วแม่ของเด็กก็พูดแปลกๆจะเข้าไปได้นะแต่ว่ามันไม่ทันแหละครับพอขวัญได้ยินคำว่าเข้าไปได้เธอก็เปิดประตูพรวดเข้าไปเลยแล้วกลิ่นเน่าของอะไรก็ไม่รู้มันก็ฟุ้งกระจายออกมาอย่างเร็วเลยขวัญเธอถึงกับกลับออกมาแบบเธอทนไม่ได้หน้าซีดไปเลยเหมือนกับว่าจะอ้วกซะให้ได้เลยส่วนพิมพ์ไม่ต้องพูดถึงเลยถอยออกไปไกลเลยส่วนผมผู้ข้ามวอร์ดอยู่ในวงการนี้มากว่า10 ปีก็เหม็นจนแทบจะอ้วกซะให้ได้เลยแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆอีกครั้งคือขวัญพิมพ์แม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นรวมถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นด้วยต่างมองมาที่ผมด้วยสายตาแปลกๆแล้วภาพก็ตัดกลับมาตอนที่ผมต้องเข้าไปในห้องคนเดียวแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องปิดประตูด้วยนะเพราะว่าชาวบ้านทั้งชั้นเลยผมว่าน่าจะทั้งตึกมากกว่านะต่างพากันลงมาด่ากระจายก็เพราะว่าสาเหตุที่มันเหม็นนั่นแหละที่ทำให้เขาว่าปิดประตูไว้ดีนะตอนที่ขวัญเดินเข้ามาคนแรกเลยเปิดไปในห้องไว้แล้วทำให้ผมเห็นได้เลยว่ามันมีขวดเล็กๆที่แตกก็เพราะว่ามันโดนคนเหยียบแหลกละเอียดกองอยู่กับพื้นผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำมันพรายของน้อยและเป็นสาเหตุของกลิ่นเหม็นเน่าๆที่กำลังกระจายอยู่ตอนนี้และที่มันตกอยู่ใกล้ๆมันเป็นตลับขี้ผึ้งอันเล็กๆที่ฝาตลับมันแตกพอผมเอื้อมมือไปเก็บปรากฏว่าตลับขี้ผึ้งนั้นมันร้อนยิ่งกว่าไฟซะอีกและผมก็ต้องเดินท่าก่อนที่จะไล่ประเวทที่อาจารย์ได้บอกแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงคือกำลังจะหมดลมกลั้นหายใจแล้วผมก็เลยตัดสินใจรีบวิ่งออกไปนอกห้องสูดหายใจให้เต็มปอดแล้วก็เดินท่าอีก36 รอบจากนั้นก็กลั้นหายใจเข้าไปใหม่ตอนที่ผมเข้าไปห้องนั้นอีกรอบนึงครั้งนี้ภายในห้องอากาศเย็นคือเย็นจัดก็ว่าได้แต่ผมก็ยังคงเดินท่าต่ออีก3 ครั้งก่อนจะท่องพระเวทตามที่อาจารย์บอกมาแล้วมันก็เกิดสะดุดการท่องขึ้นมาอยู่ดีคือบทเนี่ยผมท่องได้ขึ้นใจนะแต่อยู่ๆผมก็สะดุดนึกไม่ออกว่าช่วงต่อไปต้องท่องว่าอะไรทำให้ผมเผลอหายใจและผมก็ได้รับรู้ว่ากลิ่นเน่าๆที่มันเหม็นอย่างรุนแรงมันหายไปหมดเลยมันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วผมก็เลยเอื้อมไปคว้าที่ตลับขี้ผึ้งซึ่งตอนนั้นมันกลายเป็นตลับขี้ผึ้งที่เย็นเจียบผมรีบคว้าใส่กระเป๋าแล้วออกไปนอกห้องทันทีซึ่งทุกคนต่างงงว่ากลิ่นที่มันเหม็นเน่าอยู่นั้นมันหายแบบว่าเหมือนไม่เคยมีกลิ่นมาก่อนผมรีบพาขวัญกับพิมพ์ออกมาจากแฟลตนั้นท่ามกลางความสงสัยของประชาชนชาวแฟลตอย่างเนืองแน่นไปหมดเพื่อตรงไปหาอาจารย์แต่พอเรากลับไปถึงบ้านอาจารย์น่าจะสักประมาณสัก20:00 กว่าแล้วล่ะเราก็ได้เห็นว่าบ้านอาจารย์ปิดไฟ
มืดสนิทแล้วอะแล้วเราก็ได้พบกับความจริงที่ว่าคืออย่างนี้เมื่อก่อนอาจารย์จะสวดมนต์แล้วก็ท่องบทพระเวททบทวนในช่วงเวลากลางคืนเลยยิ่งถ้าเป็นวันพระด้วยแล้วจะท่องทบทวนพระเวทอย่างครบทุกบทเลยแบบให้ครบถ้วนคือแบบว่าท่องพระเวทกันยาวๆเลยแต่ในช่วงหลังอาจารย์เปลี่ยนไปท่องตอนกลางวันแทนผมก็ได้รู้ความจริงอย่างหนึ่งว่าอาจารย์กำลังนั่งอย่างสบายใจดูซีรีส์ใหม่เลยภาคไทยด้วยนะจากเคเบิลที่ผมติดให้อย่างสบายใจที่แท้ก็ด้วยสาเหตุนี้เองแหละถ้าไม่ได้มาเห็นกับตาเนี่ยผมจะไม่เชื่อเลยจริงๆและหลังจากที่อาจารย์เขินเสร็จแล้วเราก็มาทำพิธีการกันต่อให้เสร็จอาจารย์เดินไปตักน้ำมนต์ในโอ่งใบเล็กที่อยู่หน้าแท่นบูชาปู่เองเลยโดยตอนที่ตักอาจารย์ท่องพระเวทไปด้วยในตอนนั้นอาจารย์ให้ผมจุดธูปทั้งหมด108ดอกบูชาสิ่งสูงสุดทั่วสากลโลกทุกชั้นฟ้าเลยก็ว่าได้และจุดเทียนด้วยนะพอทุกอย่างเรียบร้อยอาจารย์ก็กลับมานั่งตรงหน้าแท่นปู่จากนั้นก็นำตลับขี้ผึ้งค่อยๆหย่อนลงในขันน้ำมนต์น้ำในขันน้ำมนต์กลายเป็นสีดำในวินาทีนั้นเลยแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ดำนะครับมันทั้งข้นทั้งเหนียวในพริบตานั้นเลยและอาจารย์ก็หยิบถ้วยตะไลที่บรรจุดวงวิญญาณของน้อยจากแท่นบูชาปู่เอาเทียนมาต่อให้ไฟในถ้วยตะไลสว่างขึ้นพอไฟติดอาจารย์ก็หย่อนถ้วยตะไลลงไปในขันน้ำมนต์แล้วไฟก็ลุกพลึบมามันเป็นควันสีขาวแต่กลับกลายเป็นว่ามันมีกลิ่นของน้ำอบลอยฟุ้งตลบอบอวนไปทั้งบ้านเลยและอาจารย์ก็หันกลับมาที่หน้าแท่นบูชาปู่นั่งท่องพระเวทอยู่อีกนานพอสมควรแต่ที่น่าแปลกคือไฟยังคงติดอยู่ตลอดเวลาพออาจารย์ท่องพระเวทจบปุ๊บไฟในขันน้ำมนต์ก็ดับปั๊บเลยและอาจารย์ก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะและอาจารย์ก็ได้พูดบางสิ่งบางอย่างกับเธอทั้งสองคนนั้นว่าการให้อภัยคือการสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่คือการตัดเวรด้วยการไม่จองเวรการไม่โกรธไม่เจ็บไม่แค้นไม่อาฆาตและอโหสิกรรมคือการให้อภัยใครได้สักคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่ให้อิสระแก่เขาเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญคือมันให้อิสระกับตัวเราเองด้วยถ้าเรายังผูกโกรธกับใครเราก็จะโดนไฟไหม้ไฟโทสะมันจะเผาใจเราเองคนที่เดือดร้อนก็คือตัวเราเองถ้าให้อภัยคนอื่นได้เราก็ไม่ต้องไปตามอาฆาตผูกความพยาบาทเขาเป็นการฝึกลดอัตราตัวตนของตัวเราเองด้วยน้อยหลุดพ้นบ่วงกรรมไปแล้วขึ้นไปถือศีลอยู่กับปู่อย่างสงบแล้วส่วนที่เหลืออยากจะให้ขวัญทำบุญให้พวกเขาด้วยนะอีก2 วันต่อมาเธอกลับมาหาอาจารย์ที่บ้านอีกครั้งเพื่อมาบอกว่าป้าแจงตายแล้วป้าแจงเขาได้รับผลกรรมของเขาแล้วคืออย่างนี้ครับคือหลังจากที่ตำรวจนำตัวเธอไปคือสอบสวนอะไรไม่ได้เลยเหมือนกับว่าป้าแจงเสียสติแล้วก็คลุ้มคลั่งกรีดร้องแล้วก็หวาดกลัววิ่งไปทั่วโรงพักเลยจนตำรวจต้องพาเธอไปสถาบันจิตเวชเพื่อทำให้เธอสงบลงแต่ว่าพอเธอหมดฤทธิ์ยาในตอนเช้าเธอหนีออกมาป้าแจงเหมือนกับว่าวิ่งหนีอะไรบางอย่างที่มันมองไม่เห็นมันไล่ตามเธอมาป้าแจงถึงขนาดที่ว่าปีนล้วนหนีออกมาแล้วก็วิ่งตรงไปเพื่อข้ามถนนโดนรถเมล์ชนเข้าอย่างเต็มแรงล่างกระเด็นไป10 กว่าเมตรเสียชีวิตทันทีที่กลางถนนตรงนั้นเลย Orca Story ซีซั่น 2 EP ที่86น้ำมันพลายในวันที่ทั้งสองกลับมาหาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งวันนั้นอาจารย์ก็โทรเรียกให้ผมมาด้วยเหมือนกันแต่ว่าผมมาถึงก่อนและอาจารย์ก็ถามผมว่าวันนั้นตอนที่หยิบตลับขี้ผึ้งมาให้อาจารย์ผมไปโดนขี้ผึ้งหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เอามาให้อาจารย์มันไม่มีฝาปิดผมก็เลยบอกว่าฝามันแตกไปครึ่งนึงและอาจารย์ก็ถามย้ำอีกว่าแล้วมือไปโดนเนื้อขี้ผึ้งหรือเปล่าอันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันโดนหรือเปล่าอาจารย์ก็เลยบอกว่ากันไว้ดีกว่าแก้และก็ลุกขึ้นไปหยิบอุปกรณ์ต่างๆพร้อมกับถามผมว่าเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันกลมๆแบนๆที่มันดูน่ากินเห็นได้ในทีวีผมก็เลยบอกไปว่าพิซซ่าครับอาจารย์เขาเรียกว่าพิซซ่าแล้วพอดีกับที่2 สาวนั้นมาพอดีก็เลยถามอาจารย์แล้วว่าอาจารย์อยากกินพิซซ่าเหรอคะเดี๋ยวหนูสั่งให้แล้วอาจารย์ก็เอาขันน้ำมนต์ที่มีเหรียญปู่จมอยู่ก้นขันเอามาวางไว้ตรงหน้าผมที่ผมนั่งอยู่คือหน้าท่านปู่เลยแล้วให้ผมเอามือขวาจุ่มลงไปให้ฝ่ามือแตะที่ก้นขันจากนั้นก็บอกผมว่าต้องแช่นานหน่อยนะแล้วอาจารย์ก็เอาหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งมาให้ผมอ่านระหว่างที่รอเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับวิธีแก้อาถรรพ์และอาจารย์ก็ลุกไปจุดธูปก่อนที่จะลุกไปคุยกับ2 สาว
สักพักหนึ่งจากนั้นพิซซ่าก็มาส่งซึ่งผมเห็นแล้วว่ามากันถึง3ถาดมีฮาวายเอียนไก่นิวออร์ลีนแล้วก็ซีฟู้ดกลิ่นของทั้ง3หน้านะมันหอมตลบอบอวนยั่วยวนผมแล้วอาจารย์ก็หันมาบอกผมว่าอ่านเล่มนี้จบก็น่าจะพอดีกับเวลานะที่ต้องแชร์พลังอาถรรพ์คือผมต้องนั่งหันหลังเลยนะครับเพราะว่าผมทนเห็นพวกเขาว่านั่งกินกันไม่ได้อะแล้วเวลามันก็ผ่านไปนานมากกว่าผมจะอ่านถึงหน้าสุดท้ายคือทั้งหมดนะเป็นวิธีล้างอาถรรพ์และแล้วหน้าสุดท้ายก็ทำให้ผมได้ตาสว่างเป็นเรื่องของการล้างอาถรรพ์จากกลุ่มขี้ผึ้งซึ่งเขาเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเอามือแช่น้ำมนต์เพียงแค่ชั่วทูบหมดดอกอาถรรพ์ก็สิ้นแล้วอันเนี้ยแช่เป็นชั่วโมงมือนี่เปื่อยจนไม่รู้จะเปื่อยยังไงแล้วพอหันกลับไป2 สาวไม่อยู่แล้วอาจารย์ก็หลับบนเก้าอี้เอนหลังพิซซ่า3ถาดก็ไม่เหลือแม้แต่ซากอาจารย์ออคัสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ